งานมอเตอร์โชว์ก่อนดีกว่าค่ะมอเตอร์โชว์จัดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วก็เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วจะมีขึ้นนะคะถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะคะงานมอเตอร์โชว์นี้นะคะก็ไปเลยใครอยากได้ประเภทรถไฟฟ้าหรือว่าเป็นรถสันดาปก็ได้กลุ่มยานยนต์ไฟฟ้ามีหลากหลายสัญชาติค่ะที่ได้รับการสนใจและมียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วBYD ก็ได้ MG ก็ดีเหมือนกันนะคะลองไปดูกันได้นะคะมีหลายแบรนด์หลายเจ้าที่เกิดใหม่อีกด้วยนะคะแล้วก็มีหลายแบรนด์ที่เริ่มเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยปีนี้ด้วยนะคะอย่างสัญชาติเวียดนามเองวินฟาสเองก็เข้ามานะคะในงานมอเตอร์โชว์นะคะแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการนะคะอีซูซุแบบนี้นะคะก็สามารถได้มิตซูบิชินะคะจะเป็นปาเจโร่สปอร์ตก็รุ่นใหม่นะคะปี 2024 ราคาเริ่มต้น 1,389,000 บาทค่ะอัตราดอกเบี้ยก็พิเศษด้วยนะคะงานจะมีขึ้นตั้งแต่ 27 มีนาคมเมื่อวานที่ผ่านมาถึงวันที่ 7 เมษายนค่ะนะครับก็คือพูดถึงวินฟาสแล้วซึ่งเป็นรถยนต์ของเวียดนามนะที่เข้ามาเนี่ยหลายคนก็มีคำถามนะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับคุณจะฝ่าดง EV จีนออกมาได้ยังไงแล้วก็คือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนคุณไปอยู่กลางดง EV จีนนะครับแล้วก็นะเรื่องราวของคุณภาพนะที่เขาเรียกอะไรข่าวนะครับแล้วก็ภาพข่าวเนี่ยมันติดตาเหมือนกันนะคะติดตาตรึงใจอยู่นะครับว่าวันที่เขาไปส่งมอบนะครับรถในสหรัฐอเมริกาที่เขาส่งไปปรากฏว่าถูกลูกค้าในสหรัฐอเมริกานะครับออกมาบ่นว่าสินค้ามันไม่ตรงปกนะพอเสร็จสับเรียบร้อยพอแก้ปัญหาได้ปั๊บนะครับปรากฏว่าบนหน้าจอที่ปกติแล้วรถยนต์ยุคดิจิทัลเนี่ยหน้าจอเขาเป็นดิจิทัลทั้งหมดปรากฏหน้าจอไม่แสดงผลอะไรเลยก็คือมันว่างเปล่านะครับแล้วก็ต้องแก้ปัญหากันอะไรต่ออะไรกันรีคอร์กันนะครับแต่การรีคอร์เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นความรับผิดชอบของค่ายรถทีนี้วินฟาสเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเห็นว่าขนมาทุกรุ่นนะแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเข้ามาเที่ยวนี้เนี่ยจะลองดูตลาดหรือเปล่าว่ามีคนจองไหมมีคนเข้าบูธมากน้อยแค่ไหนแล้วจะมาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยหรือว่าจะเป็นนะครับ CBU ส่งตรงมาจากเวียดนามเพราะว่านะครับการเข้ามาตั้งฐานผลิตกับ CBU เนี่ยก็อัตราภาษีนะครับคล้ายๆพอๆกันนะเพราะว่าถือว่าเวียดนามเนี่ยเป็นสมาชิกอาเซียนดังนั้นเนี่ยจึงได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะมันก็ราคาก็จะถูกแต่อย่างที่บอกแล้วว่าคุณจะฝ่า EV จีนออกมาจากดงได้ยังไงเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากนะครับทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของ EV นะครับสัญชาติเวียดนามแล้ว BYD ก็น่าสนใจอย่างที่เคยบอกไปว่าสัญชาติจีนนะคะBYD สัญชาติจีนเนี่ยนะครับเขาเปิดตัวนะครับรุ่นหนึ่งชื่อว่าซีเกานะครับซีเกานกนางนวลนี่แหละเลยไม่แน่ใจว่าเขาจะนำซีเกาตัวนี้เข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่าเพราะว่าราคาในเมืองจีนเนี่ยแค่ประมาณ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้านำซีเกาเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยนะครับราคาไม่น่าจะเกิน 400,000ราคาไม่น่าจะเกิน 400,000ซื้อได้ถ้าไม่เกิน 400,000นี่ถามว่าแล้วหนึ่งด้วยรถไฟฟ้าด้วยแล้วรถยนต์ญี่ปุ่นจะทำยังไงกันรถสันดาปนี่คือหนักใจเหมือนกันหนักใจนะครับหนักใจแต่ว่าหนักใจกว่าก็คือบรรดาผู้บริโภคนี่แหละครับที่ซื้อแล้วอย่างที่บอกว่าผ่อนต่อไม่ไหวจะทำยังไงกันต้องวางแผนตัวเองดีๆนะคะจะเลือกซื้อรถยนต์อยากได้คันใหม่คันเก่าก็มีเหมือนกันแต่คันเก่าก็ยังผ่อนไม่ได้คันใหม่ก็ต้องผ่อนอีกแล้วจะผ่อนต่อไหวหรือเปล่าคะนะครับก็คือช่วงนี้นะครับอย่างที่อาร์มบอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังอยู่ในบรรยากาศของมอเตอร์โชว์อีกหนึ่งงานนั่นก็คือเนี่ยบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ของค่ายกลางปรีก็จัดขึ้นเป็นปีที่ 45 แล้ว Impact เมืองทองธานีนะครับแล้วก็ผู้จัดงานเนี่ยคาดว่าจะมีผู้เข้าเยี่ยมชมงานมากกว่าปีที่ผ่านมาก็คือมากกว่า 1,620,000 คนนะอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับแต่ว่าไอ้การที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวเนี่ยเฉพาะประชาชนบางกลุ่มเท่านั้นนะอันนี้หนึ่งอันที่สองก็คือสงครามราคาระหว่าง EV จีนด้วยกันเองแล้วก็ระหว่าง EV จีนกับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในของค่ายญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้เกิดแรงจูงใจต่อผู้บริโภคที่กำลังมีแผนในการเลือกซื้อรถยนต์ที่มีคุณภาพสมราคาและคุณภาพสมราคานะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายระหว่างทางเช่นค่าเชื้อเพลิงค่าบำรุงรักษาค่าน้ำมันเครื่องค่าโน่นค่านี่อะไรต่อมิอะไรเนี่ยครับก็ทำให้นะครับอันเนี้ยก็แน่นอนล่ะอาจจะเป็นแรงจูงใจนะให้บรรดาผู้บริโภคเนี่ยนะครับเลือกซื้อเลือกหารถยนต์ในเวลานี้ในขณะที่ผู้บริโภคจำนวนไม่น้อยที่ตัดสินใจซื้อรถไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการผ่อนชำระค่างวดกำลังจะไปต่อไม่ไหวแล้วก็กำลังหาทางออกให้กับตัวเองนะครับโดยก่อนหน้านี้
ก็มีบรรดาผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ซึ่งก็คือบรรดาสถาบันการเงินนั่นแหละนะครับธนาคารบ้างไฟแนนซ์บ้างจัดแคมเปญคืนรถปลดหนี้หมายความว่าถ้าไปต่อไม่ไหวก็นำรถไปคืนซะแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าส่วนต่างที่ยังขาดอยู่อีกตามสัญญาคือจบทุกสิ่งอย่าง เป็นแคมเปญนะคะจบทุกสิ่งอย่างนะครับค่างวดนี่ค่ะ3 งวดติดกันได้รับหนังสือแจ้งจากไฟแนนซ์ให้ชำระงวดที่ค้างไว้อย่างน้อย30 วันรวมเวลาประมาณ4 เดือนก่อนถูกยึดรถมี3 ทางเลือกก่อนรถจะถูกยึดให้ดูกันด้วยอันนี้ก็จริงๆแล้วอันนี้เป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะเป็นลบกับผู้บริโภคก็คือคืนแล้วไม่จบคืนแล้วยังไงก็ไม่จบนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับไอ้โครงการคืนรถปลดหนี้เนี่ยไม่มีแล้วไงนะครับหายไปแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นมาตรการถาวรแต่ว่าเป็นมาตรการชั่วคราวนะครับที่ช่วยลูกหนี้กระทั่งล่าสุดนะครับปรากฏว่า TTB Drive ของ TMB ธนชาติเนี่ยนะครับออกคำแนะนำล่าสุดมาว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยอาจไม่หมดหนี้อย่างที่คิดทำไมล่ะในกรณีที่นำรถไปคืนนะครับนอกเหนือจากไม่หมดหนี้อย่างที่คิดแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เสียทั้งรถยนต์และยังจะต้องเป็นหนี้นะครับที่เหลืออีกนะครับที่เหลือต่อไปอีกนานดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจคืนรถให้กับสถาบันการเงินเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนเช่นผ่อนรถอยู่ในราคา1 ล้านบาทผ่อนต่อไม่ไหวขอคืนรถกลับไปธนาคารก็นำรถไปขายทอดตลาดอันนี้เป็นหนี้อยู่1 ล้านนะได้เงินมา1.5 ล้านสมมติขายได้1.5 ล้านนะ1 ล้านบาทธนาคารก็เอาไปที่เหลืออีก500,000นะครับส่งคืนให้กับผู้เช่าซื้อก็ต้องถามว่าก็จะเป็นหนี้อยู่ต่อไปอีกก็ไม่ก็คือได้กำไรไงเป็นหนี้อยู่1 ล้านแล้วไปขายทอดตลาดได้1.5 ล้านเขาก็หักไป1 ล้านเป็นหนี้ไปที่เหลือ500,000เนี่ยก็คืนให้น้องอาร์มไปมันมีด้วยเหรอคะแบบนี้ก็นี่สิก็ถึงจะถามว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโลกด้วยเหรอมันไม่มีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือว่าไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นแล้วต้องดูแคมเปญดีๆต้องดูแคมเปญดีๆใครที่จะคืนรถกับธนาคารนะคะดูแคมเปญดีๆนะคะเราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยลูกค้าผู้เช่าซื้อเนี่ยไปต่อไม่ไหวเนี่ยนะครับแล้วยังจะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินอีกเนี่ยทางกฎหมายน่าจะช่วยได้บ้างไหมก็ไปรื้อคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับที่เป็นบรรทัดฐานในเรื่องนี้นะครับปรากฏว่านะครับกรณีที่ผู้เช่าซื้อรถยนต์ผ่อนชำระไม่ไหวและต้องการคืนรถยนต์คันที่ผ่อนชำระกลับคืนไปให้กับสถาบันการเงินนั้นเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างหนึ่งในคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับที่5239/2561ระบุชัดเจนนะครับน้องงามครับระบุว่าไงครับก็ระบุเอาไว้นะคะว่าภายหลังจากที่จำเลยที่1ในที่นี้หมายถึงผู้ที่เช่าซื้อรถไปนะคะไปทำสัญญาซื้อรถจากโจทย์ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงผู้ให้เช่าซื้อหรือว่าสถาบันการเงินค่ะผู้เช่าซื้อผ่อนชำระค่าเช่าซื้อแก่ผู้ให้เช่าซื้อมาแล้ว2 งวดโดยที่ยังไม่มีการผิดนัดจากนั้นผู้เช่าซื้อนำรถยนต์ที่เช่าซื้อนี่แหละไปส่งคืนให้กับผู้ที่ให้เช่าซื้อก่อนถึงกำหนดระยะเวลาชำระค่างวดที่3ก่อนเลย1 วันเลยนะคะก่อน1 วันก็แสดงว่าขณะที่ผู้เช่าซื้อส่งรถยนต์คันที่เช่าซื้อให้กับผู้เช่าซื้อนั้นผู้เช่าซื้อยังไม่ผิดนัดยังไม่ผิดนัดชำระค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดด้วยคือไม่ชำระค่าเช่าซื้อแล้วจึงนำรถยนต์คันที่เช่าซื้อเนี่ยไปส่งคืนให้กับผู้เช่าซื้อนะคะมันไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นกรณีที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อในขณะที่ตัวเองยังไม่ได้เป็นผู้ผิดนัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา573ที่บัญญัติไว้ว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยจะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ด้วยการส่งมอบทรัพย์สินกลับคืนให้แก่เจ้าของหรือผู้เช่าซื้อเนี่ยครับโดยผู้เช่าซื้อต้องเสียค่าใช้จ่ายในการนำรถไปคืนด้วยตัวเองนะอันนี้ผมเติมนะซึ่งเป็นบทบัญญัติที่ให้สิทธิผู้เช่าซื้อเลิกสัญญาได้และส่งผลให้สัญญาเช่าซื้อเป็นอันเลิกกันนะเมื่อสัญญาเช่าซื้อเลิกกันนะครับโดยผู้เช่าซื้อไม่ได้ประพฤติผิดสัญญาเนี่ยแม้ในสัญญาเช่าซื้อจะมีข้อความระบุไว้ว่านะกรณีที่เจ้าของหรือผู้ให้เช่าซื้อได้รถกลับคืนมาไม่ว่าจะด้วยเหตุที่เจ้าของเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญาหรือผู้เช่าซื้อเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญาโดยการส่งมอบนะครับคืนให้แก่เจ้าของหรือผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยนะครับแล้วผู้ให้เช่าซื้อนำรถออกขายคือสถาบันการเงินนำรถออกขายได้ราคาน้อยกว่ามูลหนี้ส่วนที่ยังขาดอยู่ตามสัญญาเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้เช่าซื้อตกลงว่าจะรับผิดชอบส่วนที่ขาดอันนี้ปกติเขาจะระบุไว้ในสัญญานะว่าถ้าผิดนัดชำระหนี้คนซื้อกับคนแล้วเรานำรถออกไปขาย
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยขาดเหลืออยู่เท่าไหร่คุณต้องรับผิดชอบนะแม้ว่าจะเขียนในสัญญาไว้อย่างนี้นะแต่ว่าถ้านำรถไปคืนนะนำรถไปคืนแบบตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับพอจะถึงงวดที่3จะจ่ายค่างวดวันที่3สมมุติจ่ายค่างวดวันที่3วันที่4นะครับวันที่4เมษายนเนี่ยนะครับถ้าวันนี้เนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยนำรถไปคืนเนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าผิดนัดชำระอธิบายง่ายๆก็คืออธิบายง่ายๆถ้าวันที่1เดือนที่1เดือนที่2จ่ายไปแล้วเดือนที่3ไปคืนก่อนไม่ถือว่าผิดก่อนที่ถึงวันจ่ายค่างวดอันนี้คืนได้แม้ว่าในสัญญาจะระบุไว้ก็ไม่มีผลนะครับสุดท้ายแล้วนะก็คือผู้ให้เช่าซื้อหรือนะครับในคดีนี้คือโจทย์เนี่ยที่เป็นผู้ฟ้องเนี่ยไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคาก็คือขาดเหลืออยู่เท่าไหร่เรียกไม่ได้นะครับเรียกจากผู้เช่าซื้อไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ในเมื่อผู้เช่าซื้อหรือจำเลยที่1ไม่ต้องรับผิดชอบชดใช้ราคาที่ขาดไปปกติซื้อรถยนต์จะมีผู้ค้ำประกันใช่ไหมใช่ค่ะคน1 2 คนใช่ไหมผู้ค้ำประกันก็หลุดด้วยก็ถือว่าคืนไปแล้วไงคืนไปแล้วนี่นะครับก็ผ่อนไม่ไหวฉันเอาไปคืนเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นสัญญานะโดยสรุปก็คือว่าคุณอย่าให้เขาทวงอย่าให้เขาทวงถามก็คือว่าสมมุติว่าถ้าผ่อนไปตามคำพิพากษาฎีกาเนี่ยก็คือ2 งวดแล้วพอถึงงวดที่3ปกติแต่รู้ว่าโหในเดือนหน้าผ่อนไม่ไหวแล้วในเดือนต่อไปก็ผ่อนไม่ไหวแล้วเอาไปคืนไม่แต่มันจะมีประเด็นอีกนะอันนี้ก็ยังไม่ได้เจอนะครับนักกฎหมายจริงๆอย่างจังหรือว่ายังไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาเป็นบรรทัดฐานก็คือสมมุติว่าผ่อน84 งวดล่ะแล้วผ่อนไปได้แบบสมมุติทำสัญญาผ่อน84 งวดแล้วผ่อนไปได้งวดที่50แล้วงวดที่51จะไปคืนมันจะยังไงซึ่งวันนั้นเนี่ยรถมันมีค่าเสื่อมมันเสื่อมสภาพไปแล้วไงค่าก็จะลดลงไปมูลค่ามันจะลดลงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้นี่น่าสนใจมากให้นะคุณณรงค์ไปทำกันบ้านไปทำกันบ้านแล้วก็เดี๋ยววันหลังกลับมานั่งคุยกันไปดูยอดผลิตรถยนต์ช่วงปีนี้ดีกว่าค่ะมกราคมถึงกุมภาพันธ์นะคะเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาไปเลยค่ะคืออย่างนี้ครับที่นำตัวเลขนี้มาเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงของงานมอเตอร์โชว์เพราะมอเตอร์โชว์เนี่ยจองรถกันทีครับ 4-5 หมื่นคัน 5-6 หมื่นคันเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูว่านะครับสถานการณ์เศรษฐกิจของปีนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างแล้วมันสะท้อนได้จากตัวเลขการผลิตแล้วก็ตัวเลขการขายรถยนต์นะครับก็เลยไปหยิบยอดผลิตรถยนต์เนี่ยมกรากับกุมภาเนี่ยมาเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมายอดผลิตรวมเนี่ยนะครับลดลงถึง 15.90% นะแต่ว่าที่น่าตกใจก็คือว่าผลิตเพื่อขายในประเทศเนี่ยลงมาถึง 33.92% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะยอดเพื่อการส่งออกโอเคลดลงแต่มันลดลงนิดหน่อยนะครับลดลงเพียงแค่ 2.82% แล้วแต่อย่างที่บอกไว้เพื่อขายในประเทศเนี่ยลงมาถึง 33.29% นั่นหมายความว่านะครับบรรดาบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเขาประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วว่าเอาไม่อยู่ไม่ไหวผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อนะครับตัวเลขการผลิตเนี่ยก็เลยนะครับเพื่อขายในประเทศเนี่ยจึงลดลงถึง 33.29% ไปดูหน้าถัดไปครับยอดขายตัวเลขรถกระบะรถปิกอัพดัดแปลงลดลงเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือจริงๆแล้วไม่อยากนำรถเก๋งเข้ามานะครับเพราะว่าอยากจะชี้เห็นว่านะครับรถกระบะกับปิกอัพดัดแปลงเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกลุ่มผู้ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างกระบะเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ทำมาหากินน่ะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับนั่นหมายความว่าก็ถ้าสินค้าเกษตรมีราคาดีนะเช่นราคายางในเดือนมีนาคมเนี่ยต้นเดือนมีนาคมปลายกุมภาต้นมีนาที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคายางพาราเนี่ยมันดีมากราคาสินค้าเกษตรทุกตัวดีหมดนะครับเราก็จะรอดูล่ะว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยนะครับยอดการผลิตรถยนต์นะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างซึ่งตัวเลขกว่าจะออกก็คือเดือนเมษายนแต่เท่าที่เห็นมกรากับกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับตัวเลขขายรวมเนี่ยนะครับมันลดลงนะก็คือลดลง 21.49% รถกระบะเนี่ยลงถึง 43.20% แล้วก็ปิกอัพดัดแปลงหรือ PPV เนี่ยนะครับปิกกุ๊ปดัดแปลงเนี่ยลดลงถึง 46.60% อันนี้นะครับน่าสนใจมากว่าแสดงว่า2เดือนที่ผ่านมานะผู้ที่ทำมาหากินเนี่ยทำมาหารับประทานค้าขายเกษตรกรเนี่ยนะครับไม่ได้มีรายได้นะเพราะถ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เลยต้องลดลงยอดปิกอัพเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นทีนี้มาดูครับมาดูหน่อยนะครับเมื่อรวมยอดขายกระบะกับ PPV ปิกอัพดัดแปลงเดือนกุมภาพันธ์นะครับรวมแล้วเนี่ย 18,800 กว่าคันลดลงกับ 50% คือลดลงถึง 44% นะอีซูซูที่ว่าแจ๋วเนี่ยนะครับลงมาถึง 52.7% แล้วก็ Ford เนี่ยลดลงถึง 38.6% จะเอาละ Ford เนี่ยนะครับเราก็รู้แหละว่าเป็นรถที่เป็นรถครอบครัว
ไม่ใช่รถทำมาหารับประทานถูกไหมแต่ว่าอีซูซูกับโตต้าเนี่ยนะครับก็คือดูสิอีซูลงมา 52.7 โตต้าลงมาถึง 36.2% นะครับอันนี้ก็สะท้อนถึงสภาพหรือว่าสถานการณ์เศรษฐกิจใน2 เดือนที่ผ่านมาได้อย่างชัดเจนครับเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนค่ะช่วงหน้ามาดูค่าไฟนะคะค่าไฟงวดต่อไปคือพฤษภาคมมาดูกันต่อว่าจะตรึงจะลดหรือว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะพักครู่เดียวค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ